ตาร์ตัวนี้เป็นสเปค All Solid นะครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับกีตาร์คาราบาวนะครับผมจะเป็นทรง Red Dot นะครับตัว41นิ้วนะครับผมมากับสเปคไม่ธรรมดานะครับตัวนี้กีตาร์ตัวนี้เป็นสเปค All Solid นะครับผมไม้หน้าก็จะเป็นไม้ซิก้าสปูนะครับไม้ข้างแล้วก็ไม้หลังก็จะเป็นไม้ของกานีนะครับเป็น All Solid ทั้งตัวเลยคอจะเป็นของกานีเช่นเดียวกันนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าไม้หน้านะครับมันก็จะมีลายเป็นเอกลักษณ์นะครับลายนี้จะเรียกว่าลายแบร์ขาวนะครับไฟสะท้อนเห็นก็จะเป็นลายระยิบระยับแบบนี้นะครับโรเซ็ตนะครับตอนนี้จะเป็นการปักโรเซ็ตแบบอัลเบโลนนะครับใช้พวกเป็นมุกนะฮะปักไว้สีมันก็จะวิบวับหน่อยครับคอกีตาร์ตัวนี้นะครับผมก็เป็นไม้แท้เหมือนกันไม้วอสบูดนะครับมันไม้เนื้อแข็งนะครับบีดก็เป็นไม้วอสบูดเช่นเดียวกันครับผมโอเคเราพูดถึงเรื่องเสียงกีตาร์ตัวนี้กันบ้างนะครับด้วยความที่มันเป็นกีตาร์ทรง Red Dot นะครับ41นิ้วด้วยตัวมันใหญ่นะก็บอดี้มันค่อนข้างจะกว้างเสียงเลนส์มันก็จะสูงนะเลนส์มันก็จะกว้างทำให้เราเล่นกีตาร์ตัวนี้ได้อย่างเสียงดังนะครับยิ่งเสียงที่มันคมชัดนะครับผมกีตาร์ตัวนี้ก็จะเด่นไปที่เรื่องย่านเบสซะส่วนใหญ่นะฮะย่านเบสย่านกลางนะครับผมเสียงมันจะทุ้มๆหนาๆเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆนะครับอย่างพวกหมุดสายสะพายลูกบิดนะก็จะเป็นสีเงินทั้งหมดเลยครับโอเคครับผมก็สำหรับใครที่สนใจกีตาร์คาราบาวตัวนี้นะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปกดดูสเปคต่างๆที่มันอาจจะมากมายกว่านี้เข้าไปดูมันได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับกีตาร์ตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นกีตาร์ของอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ